โอเคนะคะเราจะไปกินร้านเตี๋ยวปอปลาบ้านทอนนะคะเป็นอาหารซีฟู้ดอยู่ริมหาดเลยนะคะจะได้เล่นสระด้วยเดี๋ยวเราไปนั่งข้างในกันเลยค่ะปลาทรงเครื่องนะคะแล้วก็อันนี้ปลาหมึกอันนี้ยำปลาหมึกนะคะแล้วก็นี่คือยำอะไรอันนี้ก็กุ้งนึ่งนะคะอันนี้เป็นกั้งนะคะกั้งนึ่งนะคะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยแล้วก็อันนี้ของโปรดใครเอ่ยปูนะคะปูนึ่งทีนี้มากินกันเลยไหมคะกินกันเลยไหมครับเดี๋ยวเราจะกินกั้งนะคะตัวใหญ่มากเลยว้าวขออนุญาตเล่นกับมือเลยนะคะหวานมากสดมากอร่อยมากด้วยจับได้แล้วเดี๋ยวเราจะแกะกุ้งนะคะนี่ของใครเอ่ยกุ้งนะคะสดมากเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมปลาหางแข็งนะคะ Oh no อร่อยสดมากค่ะโอเคอร่อยมาเป็นชิ้นแบบกังมันเหมือนปูใช่รสชาติเนื้อเหมือนปูใช่ไหมอร่อยไหมคะ เ
เกลี้ยงเลยนะคะน้องเอมี่ฝากติดตามหน่อยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ด้วยนะคะบ๊ายบายทุกๆค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับค่ะบ๊ายบายค่ะ